ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้กับพี่ใบบัวนะคะ วันนี้นะคะ บ้านพี่ใบบัวลมแรงมากเลยค่ะทุกคนดูผมพี่ใบบัวค่ะ โอ้โหลมแรงตีหน้าปิ้วปิ้วปิ้วเลยนะคะทุกคนลมแรงตีหน้าปิ้วปิ้วปิ้วเลยค่ะลมแรงตีหน้าเลยนะคะทุกคนคือตีหน้าเลยอ่ะทุกคนทุกคนคือลมแรงมากเลยนะคะวันนี้นะคะทุกคนวันนี้พี่โบ๊ทก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย